7916ตอบทุกความต้องการของทุกคนในโลกขอรับรู้ว่าเจอเจ้าของร้านแล้วครับพี่ต่ายทำอะไรครับเนี่ยผมกำลังทำเหยื่อครับเหยื่อปลอมที่นั่งทำเมื่อกี้นี่ครับแต่ตัวนี้เราทำแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อหลายวันที่แล้วเพิ่งเคลือบเสร็จเมื่อวานนี้นี่ครับเป็นเหยื่อที่ผมทำเองนะครับเราอยู่ว่างๆเราก็นั่งเหลาตัวสองตัวนี้ได้ผลมาเยอะแล้วไปใช้ที่เขื่อนเขาแหลมครับที่เงาๆนี่เราก็ใช้น้ำยาเคลือบธรรมดาแหละครับน้ำยาเคลือบด้ามคันธรรมดาแล้วตอนนี้เราก็จะทำใหม่อีก3ตัวเพื่ออีกเดือนหนึ่งข้างหน้าเราจะไปเขื่อนเขาแหลมกันเราจะไปใช้กันนะทำเหยื่อใช้เองครับแล้วสนุกเวลาได้ปลาหรือได้หรือไม่ได้เราก็มีความสุขในการที่เราไม่ต้องซื้อครับบางทีผมไม่ได้พูดเพื่อให้แบรนด์อื่นขายไม่ได้ก็สนับสนุนให้คนทำนี่แหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนทำไม่เป็นก็ต้องซื้อจำเป็นที่จะต้องมีคนขายจำเป็นที่จะต้องมีบริษัททำขายเพราะคนบางคนเขาก็ทำไม่ได้ครับจริงๆนี่เรื่องจริงแต่ผมชอบในการทำชอบในการผลิตของใช้เองมันก็มีผลดีกับตัวเราคือประหยัดอย่างหนึ่งละอย่างที่2คือได้ความภูมิใจในการใช้งานครับถ้ามันได้ปลาเนี่ยมันภูมิใจมากในเหยื่อที่ทำเองรูปที่เห็นที่ถ่ายมาเมื่อกี้นี้ข้างบนเป็นรูปที่ปลาที่ผมตกได้ด้วยเหยื่อที่ผมทำเองหมดนะครับไม่ได้ซื้อถ้าเกิดว่าเหยื่อที่ซื้อเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยถ่ายออกมาครับเพราะว่าความภูมิใจมันจะน้อยลงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเหยื่อที่ผมทำเนี่ยไปเทสก็เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เพิ่งเอาลงมาจากแท่นเคลือบเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเราจะใส่เบ็ดจะแกะเบ็ดพวกนี้ใส่แล้วก็ไปเทสกัน3ตัวดูว่าแอคชั่นจะเป็นยังไงเราเข้าไปในบึงแถวๆร้านผมนี่แหละครับพี่ต่ายครับไม่ทราบว่าคันที่พี่ใช้นี่เป็นแบบไหนครับคันเบ็ดที่ผมใช้เป็นคันเป็นแบงค์โนเนมครับแบงค์จากจีนผมก็ไปซื้อมาในราคาไม่แพงแล้วก็ทำเองผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรใช้เองครับนี่นะครับคันผมที่ผมทำใช้เองโนเนมนะครับลอกก็ผมก็ใช้ลอกธรรมดาถูกๆอันนี้เป็นของลูกค้าครับที่เขาฝากไว้คันนี้ก็เป็นคันของผมที่ทำเองงานไม่เนียนครับงานไม่เนียนเหมือนงานโรงงานแต่เราก็ทำใช้เองครับอยากจะทำอะไรอยากจะทำแบบไหนเราทำเลยครับไม่อยากจะทำแบบไหนทำเลยแล้วก็ผมก็ทำแบบขำๆไว้เขียนโลโก้ของผมไว้อาจจะดูตลกอาจจะดูไม่โฉบเฉี่ยวเหมือนของแบรนด์ใหญ่ๆเขาที่เขามีโลโก้สวยๆมีเขียนอย่างโน้นเขียนอย่างนี้ไว้นี่ผมก็เขียนแค่คำว่าตายไม่แต่ผมแค่นี้แต่ชอบอ่ะทำแบบเนี้ยทำแบบบ้านครับตกปลาแบบบ้านสนุกนะครับเห็นได้ข่าวว่าพี่ต่ายจะทำเพิ่มอีก2 คันนะครับเป็นแบงค์สีขาวกำลังเล็งเห็นว่าจะทำให้น้องคนหนึ่งแล้วก็เอาไปเทสที่เขื่อนใช่ผมจะทำให้น้องเจิ้นครับเป็นน้องอีกคนที่น่ารักนี่แหละคนถือกล้องอยู่ที่แหละเดี๋ยวจะทำให้แล้วเราจะประมาณอาทิตย์หน้าเราจะเข้าไปดูแบงค์เปล่ากันถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะให้ทำแต่บอกเลยว่างานผมไม่สวยแน่แต่ว่าตั้งใจทำให้ดูว่าเราทำแล้วเราไปใช้งานจริงแล้วก็ราคาไม่แพงตอนนี้เราก็มาถึงที่บึงนะครับดูนะครับบรรยากาศรอบบึงของเรานะครับอยู่ไม่ไกลร้านพี่ต่ายนะครับห่างกันแค่ไม่ถึงกิโลนะครับตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่มีปลาที่ชุกชุมอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้พี่ต่ายก็กำลังจะเดินทางมานะครับกำลังขับรถตามมาอยู่ก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับกำลังขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วนะครับพี่ต่ายครับตอนนี้พี่ต่ายจะมาเทสปลาเหยื่อใช่ปลาก็ผิวน้ำนะครับเป็นเหยื่อเพนซิลที่ทำเมื่อกี้นี้ที่เราดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปอยู่ร่มๆตรงนู้นแล้วก็บริเวณที่เราตีแถวนี้แหละครับแถวนี้เราตีตอนนี้ลมค่อนข้างแรงครับแอคชั่นอาจจะดูยากไปสักนิดนึงแต่เราก็จะหาที่เงียบๆที่ร่มๆตีจะได้ไม่ร้อนกันครับเข้าไปดูเหยื่อกันต่อดีกว่าครับไปยืนตรงร่มๆกัน
ท่านที่อยากจะสนใจอยากจะมาแถวๆนี้เขาได้นะครับมาเที่ยวมาดูกันมาตกตรงนี้เขาก็ไม่ห้ามใครจะตกอะไรก็ได้ปลาสวายจะเยอะครับแต่ว่าต้องเจอกับอุปสรรคหน่อยปลาไข่เยอะนี่ฮะ3 ตัวเดี๋ยวเราเอา3 ตัวมาวางไว้เลยเพื่อทำในเมื่อกี้ทำใช้เองนะครับเหยื่อทำใช้เองจะมีความภูมิใจมากเวลาได้ปลานะครับไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นแบบไหนฮะลองหาดูให้เจอเราไม่ได้ก๊อปปี้นะครับเราใช้ความคิดของเราเองแต่ว่าเราอาจจะมีแนวทางต้องบอกอย่างนี้เรามีแนวทางมาจากเหยื่อแบรนด์ดังๆเราก็นำมาทำแต่อย่าให้เหมือนเขามีปัญหาอย่างนี้ชอบมีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ลองดูนะครับตัวแรกนะครับที่เราจะเทสก็เป็นตัวสีแดงดูแอคชั่นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเจิ้นเนี่ยแพนกล้องไปที่ขอนไม้ตรงนู้นที่ล้มอยู่นะครับผมจะตีไปบริเวณนั้นตีเบ็ดก็ตีให้ค่อนข้างที่จะแม่นนิดนึงนะตอนนี้มันย้อนลมแล้วก็ดูลมด้วยพยายามนะครับระหว่างขอนไม้นะครับนะตอนนี้ลมแรงครับดูแอคชั่นครับตัวนี้แค่นี้ครับนี่ถือว่าใช้ได้ครับเพราะเหยื่อเป็นซิ่วทำไม่ยากครับอยู่ที่เวลาอยู่บนน้ำเราจะสร้างแอคชั่นให้ยังไงเท่านั้นเองครับเหยื่อนี้ถือว่าใช้ได้ด้วยอีกครั้งครับเราสร้างแอคชั่นโดยการกระตุกปลายคันครับเหมือนปลาวิ่งซ้ายวิ่งขวาตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับถ้าเกิดว่าไปตามเขื่อนตามอ่างเก็บน้ำที่เป็นที่ดิบๆปลากระสุบเจอไม่ได้ครับพวกนี้ปลากระสุบเจอจะชาร์จทันทีครับปลาชะโดเจอก็ไม่ได้นะครับถือว่าตัวนี้ถือว่าเหยื่อตัวนี้ใช้ได้ดี แล้วลองดูอีก2 ตัวที่เราทำมาครับลองดูอีกตัวนึงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแบนลักษณะคล้ายๆปลานิลปลาลูกปลานิลแต่เราทำกับสีสันตามใจเราลองดูว่าแอคชั่นเป็นยังไงครับตัวนี้จะเบาหน่อยที่เดิมครับบริเวณแถวนู้นแต่ลมแรงแอคชั่นไม่ดีครับตัวนี้เราต้องไปถ่วงตะกั่วตรงนี้ไม่ตั้งนะครับตัวไม่ตั้งนะครับเดี๋ยวเรามีการถ่วงตะกั่วที่ท้องนะครับที่เบ็ดเราส่วนตะกั่วจะเป็นยังไงนะครับโอเคนี่นะครับเราก็แค่ถ่วงตะกั่วที่โอ๊ยเบ็ดเกี่ยวถ่วงตะกั่วที่ตาเบ็ดเราครับถ่วงแค่นั้นมันมีการแก้ไขได้ครับแต่ถ้าทางที่ดีแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้มันให้เหยื่อมีน้ำหนักโดยการอยู่ในตัวเหยื่อจะดีกว่าเบ็ดจะได้ทำงานอิสระเต็มที่นะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตามที่เราต้องการเนี่ยอย่างแรกคือเก็บอย่างที่2คือ modify หาอะไรก็ได้ทำเพื่อให้เหยื่อของเราใช้งานได้เต็มที่ใช้งานได้ 100%แต่กลัวก็หักไม่ยากครับหมุนธรรมดาเดี๋ยวก็ขาดแล้วเมื่อกี้แอคชั่นไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเทสดูว่าเหยื่อจะตั้งไหมนะครับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะตั้งแค่นี้โอ้น้ำมาแล้วนี่ครับพี่ตายครับได้เทสแล้วครับผมเบ็ดคมไม่คมครับสะกิดนิดเดียวติดไปแล้วหลุดมาแล้วครับโอเคนะครับเราทำแอคชั่นแค่นี้นะพอแล้ว
ว่าใช้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าทำด้วยตัวเองแล้วทำด้วยความภูมิใจของตัวท่านเองแล้วอ่ะใช้ได้ทุกตัวครับอยู่ที่เราจะสร้างแอคชั่นมากหรือว่าน้อยสร้างแค่ไหนเดี๋ยวอีกตัวนึงครับพุ่งลมแรงมากตัวนี้ก็จะเบานะครับยังไม่รู้ว่าต้องถ่วงตะกั่วเพิ่มหรือเปล่าเจ๋งครับตัวนี้เบาครับตัวนี้หลังลอยเยอะพี่ต่ายน้ำแรงอ่ะน้ำแรงทำให้มีเยอะนี่ครับสีเหลืองให้เขาเองครับเราสร้างแอคชั่นให้เหยื่อเราตัวนี้จะดูน่ารักดีครับลอยน้ำเยอะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ผมเลือกใช้บอกได้เลยต่อไปเกิดดูอีกครั้งหนึ่งครับดูสักครั้งหนึ่งจะแอคชั่นจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเราเนี่ยอยู่ที่มือเราอย่างเดียวเลยนะครับลงไปกันเบาแล้วแต่เราเลยครับจะกระตุกจะยุดเยอะแบบด้านล่างเยอะกว่าด้านบนด้านซ้ายด้านขวาอยู่ที่เรานะครับแต่ผมถนัดที่กระตุกหันไปหันลงด้านล่างง่ายใช้ข้อมือสะบัดเบาๆครับพอแล้วกลับน้ำผ่านไปแล้ว3ตัวตอนนี้ที่เราทำได้คุณก็ทำได้ครับไม่ใช่ผมทำได้และอย่าลืมเขียนโลโก้ของตัวเองอย่าลืมมีเอกลักษณ์ของตัวเองเขียนไว้ที่ตัวเหยื่อเพื่อเราจะได้รู้ว่าเหยื่อของเราไม่ต้องเป็นโฆษณาที่ไหนครับทำด้วยความภูมิใจทำด้วยความตั้งใจครับแล้วท่านจะมีความสุขกับมากครับก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแต่เราอย่ามาเทสถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณลองทำเลยครับงานนี้ไม่มีงกครับอยู่ที่ฝีมือล้วนๆนะครับก็เดี๋ยวกลับพี่รังพี่ตายนะครับเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปทำดูผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันว่าเหยื่อปลอมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้องให้ตายแล้วครับช่วยสอนให้นะครับก็ลองทำดูนะครับทุกคนทำได้เราก็ทำได้ครับ